สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับปาล์มน้ำมันนะครับมีพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับในคอมเมนต์นะครับสอบถามว่าในกรณีที่พื้นดินนั้นที่เราปลูกปาล์มนั้นเป็นลูกรังนะครับจะจัดการอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในส่วนของแปลงนี้นะครับมีประมาณครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ตอนบนนั้นเป็นพื้นที่ที่เป็นลูกรังนะครับวันนี้เรานำเสนอกันในส่วนที่ถ้าสมมติว่าพื้นที่ที่เราปลูกนั้นเป็นลูกรังเราจะจัดการอย่างไรเพื่อให้ได้ผลผลิตนะครับที่ดีขึ้นนะครับสิ่งแรกซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการทำสวนปาล์มก็คือการวางทางใบนะครับปูทางใบนะครับการจัดการเรื่องกองทางของปาล์มน้ำมันนะครับเราได้ทำคลิปพูดคุยไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งในส่วนของการวางทางปาล์มนะครับส่วนนี้นั้นเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการแก้ปัญหาในส่วนของพื้นที่นะครับที่เป็นลูกรังด้วยสาเหตุว่าพื้นที่ที่เป็นลูกรังนั้นดินค่อนข้างที่จะเป็นดินที่หยาบนะครับความละเอียดนั้นค่อนข้างน้อยนะครับเพราะนั้นจะเป็นพื้นที่ดินที่ไม่สามารถที่จะอุ้มเอาปุ๋ยเมื่อเราใส่ลงไปไว้ได้นะครับเพราะนั้นเมื่อเราใส่ปุ๋ยถ้ามีฝนมาก็เกิดการชะล้างนะครับในส่วนของเนื้อดินก็ในเนื้อดินนั้นมีอินทรีย์วัตถุน้อยนะครับซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้ไม่สามารถจับเอาเนื้อปุ๋ยนั้นไว้ได้เพราะนั้นวิธีการแก้ที่สำคัญที่สุดในการทำสวนปาล์มน้ำมันในกรณีที่พื้นที่นั้นเป็นส่วนของดินลูกรังนะครับวิธีการแก้ก็คือการทำให้อินทรีย์วัตถุในพื้นที่ที่เราปลูกปาล์มที่เป็นดินลูกรังนั้นมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นทีนี้คำถามก็ถามว่าทำอย่างไรให้มีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นคำตอบก็คือการปูทางใบเพราะฉะนั้นในสวนปาล์มนั้นส่วนที่เราตัดลงมาเราเอาออกมาจากต้นปาล์มก็คือทางใบส่วนอื่นนั้นเราไม่สามารถที่จะนำมาใส่ไว้ในสวนปาล์มได้นะครับเราไม่สามารถที่จะเอาอินทรีย์วัตถุจากส่วนอื่นๆนั้นมาได้เพราะนั้นดีที่สุดก็คือในสวนปาล์มของเรานั้นเราเอาทางใบนั้นมาวางมาปูนะครับไว้ในสวนปาล์มน้ำมันนะครับนี่คือหลักในการจัดการนะครับในการทำให้สวนปาล์มน้ำมันของเรานั้นมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นนะครับหลักการในการปูทางใบก็คือจะต้องปูทางใบให้แผ่กว้างมากที่สุดนะครับให้เหลือระยะแค่ใต้โคนต้นนะครับระยะโคนต้นระยะห่างที่เราไม่ปูทางใบโคนต้นก็คือระยะที่เราเดินตัดแต่งนะครับแทงลูกออกตัดแต่งทางปาล์มนั่นคือพื้นที่ที่เราเว้นไว้นะครับส่วนพื้นที่ที่เหลือทั้งหมดนะครับระหว่างต้นนะครับเราก็ปูทางใบให้เป็นลักษณะแนวกว้างนะครับโดยเว้นแถวนะครับปูหนึ่งแถวเว้นหนึ่งแถวนะครับแล้วก็อาจจะกากบาทเป็นรูปตัวทีนะครับก็ได้นะครับเพิ่มขึ้นไปอีกแนวหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความหมายของมันก็คือจะต้องปูทางใบแถวเว้นแถวอีกแถวหนึ่งนั้นรถจะต้องวิ่งได้นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการเก็บลูกปาล์มนะครับไม่นั้นแล้วมันจะมีความยุ่งยากในการเก็บลูกปาล์มในการจัดการเรื่องทางใบนะครับตรงนี้สำคัญมากๆที่อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรนะครับการปูทางใบกับการวางกองทางไม่เหมือนกันโดยทั่วไปแล้วเวลาเราตัดปาล์มนั้นพี่น้องเกษตรกรนั้นจะวางกองทางนะครับไว้เป็นกองสูงๆนะครับไว้กองแคบๆสูงๆนั่นหมายความว่าพื้นที่นะครับที่ทางใบของปาล์มน้ำมันสัมผัสกับพื้นดินนั้นมีอยู่น้อยนะครับเมื่อมีอยู่น้อยการย่อยสลายของทางใบนั้นก็เกิดขึ้นได้น้อยนะครับส่วนของทางใบที่อยู่บนนั้นก็ไม่ถูกย่อยสลายแห้งแล้วไม่ถูกย่อยสลายนะครับเพราะนั้นในส่วนนี้ก็ทำให้ไม่มีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นมากนะครับเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยแค่นั้นเองแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราปูทางใบให้กระจายแถวเว้นแถวนะครับกระจายเป็นแนวกว้างแนวระนาบเพราะนั้นทางใบที่เราปูนั้นก็จะมีความหนานิดเดียวนะครับหนาประมาณชั้น2 ชั้น3 ชั้นแค่นั้นเองนะครับปูเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะนั้นทางใบที่อยู่ด้านล่างก็จะย่อยสลายนะครับถูกอินทรีย์เกิดเป็นอินทรีย์วัตถุมีจุลินทรีย์นั้นเข้ามาย่อยสลาย
นะครับในส่วนนี้ก็จะทำให้เกิดอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นตัวอินทรีย์วัตถุที่เพิ่มขึ้นตัวนี้ก็จะไปช่วยในการอุ้มให้ปุ๋ยนั้นอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นนานๆมีเวลาที่จะให้ปาล์มน้ำมันนั้นได้เข้ามาในการดูดซับอาหารนะครับดูดซับปุ๋ยที่อยู่บริเวณนั้นเข้าไปใช้ประโยชน์นะครับนี่คือวิธีการแก้ปัญหาในเรื่องนี้ที่สำคัญที่สุดครับสำหรับในพื้นที่ที่เราปูทางใบนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเราปูทางใบได้เต็มพื้นที่แล้วก็คืออินทรีย์วัตถุนะครับที่จะเกิดขึ้นอินทรีย์วัตถุนี้จะมีส่วนสำคัญในการอุ้มเอาปุ๋ยที่เราจะใส่ลงไปนะครับพื้นที่ที่เราใส่ปุ๋ยที่จะเราโรยปุ๋ยลงไปก็คือพื้นที่ที่เราปูทางใบนะครับเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนพื้นที่ในการใส่ปุ๋ยนะครับเมื่อก่อนนั้นเราใส่ปุ๋ยในบริเวณใต้โคนต้นหลังจากที่เราปูทางใบเราก็เปลี่ยนมาใส่ปุ๋ยในพื้นที่ที่เราปูทางใบนะครับให้เม็ดปุ๋ยนั้นอยู่บนกองทางนะครับเสร็จแล้วอินทรีย์วัตถุที่อยู่บนกองทางตรงนี้มันจะอุ้มเอาปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนั้นไว้ได้นานขึ้นปาล์มก็มีโอกาสที่จะได้กินปุ๋ยได้นานขึ้นนะครับนี่คือประโยชน์ของมันนะครับอันที่สองที่มันจะเกิดขึ้นใต้กองทางก็คือในส่วนของความชื้นนะครับเมื่อฝนตกลงมานะครับเมื่อพื้นดินได้รับความชื้นนะครับใต้ทางใบก็จะเก็บความชื้นไว้นะครับเนื่องจากมีทางใบของปาล์มน้ำมันนั้นคลุมดินเอาไว้เพราะนั้นในส่วนนี้ก็จะมีความชื้นนะครับเมื่อเราทำไปได้สักระยะหนึ่งรากของปาล์มน้ำมันก็จะวิ่งมาอยู่ที่บริเวณที่เราปูทางใบไว้ในส่วนนี้เพราะนั้นประโยชน์ของมันที่เกิดขึ้นเน้นในส่วนนี้2ส่วนก็คือในส่วนของพื้นที่ในการใส่ปุ๋ยที่จะเปลี่ยนไปนะครับอันที่สองก็คือความชื้นที่เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นความชื้นที่เกิดขึ้นนี้ก็เหมือนกับการให้น้ำนะครับผมนั้นนำเสนอในส่วนของการปูทางใบว่าเป็นการให้น้ำสำหรับปาล์มน้ำมันเพราะนั้นความหมายของมันคือตรงนี้นะครับเมื่อเราปูทางใบแล้วความชื้นมันจะเกิดเพราะนั้นปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะครับมีความชื้นต้นไม้ก็สามารถกินได้ปาล์มน้ำมันก็สามารถดูดซับอาหารนั้นไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆในการจัดการสวนปาล์มที่พื้นที่นั้นเป็นดินรกรังก็คือการใส่ปุ๋ยนะครับปกตินั้นเราใส่ปุ๋ยนั้นแบ่งประมาณสัก3รอบนะครับในการใส่ปุ๋ยก็คือต้นฤดูกลางฤดูปลายฤดูแต่ถ้าพื้นที่ใดที่พื้นที่เป็นดินลูกรังแนะนำให้ใส่ปุ๋ยให้ถี่ขึ้นนะครับจำนวนปริมาณปุ๋ยที่เราใส่นั้นยังคงเท่าเดิมแต่แบ่งซอยการใส่ให้ถี่ขึ้นนะครับอาจจะใส่เดือนเว้นเดือนก็ได้ในช่วงที่มีฝนตกนะครับเราใส่เดือนเว้นเดือนหรือพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนเองนะครับสามารถที่จะใส่ได้ถี่ขึ้นมากกว่านี้นะครับจะใส่ได้ทุกเดือนอย่างเงี้ยก็จะดีขึ้นมากกว่าเดิมก็คือเราใส่แต่ละครั้งนั้นในปริมาณที่น้อยๆนะครับแต่ใส่นั้นมีความถี่มากขึ้นใส่ลงบนกองทางเพราะนั้นปาล์มก็จะสามารถได้รับปุ๋ยอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับนี่คือวิธีการที่อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรในการใส่ปุ๋ยนะครับให้แบ่งปริมาณการใส่ในลักษณะนี้นะครับเพราะนั้นการที่ปาล์มน้ำมันจะได้รับปุ๋ยอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนั้นก็เกิดขึ้นได้เหมือนกับดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ดินที่สามารถกักเก็บปุ๋ยไว้ในตัวเนื้อดินนั้นได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นคำตอบนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาสอบถามว่าพื้นที่ที่เป็นดินลูกรังนั้นเราจะจัดการอย่างไรนะครับก็อยากให้พี่น้องที่สนใจในเรื่องนี้นั้นกลับไปดูคลิปต้นทางอีกคลิปหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ที่เราทำเรื่องปูทางใบเอาไว้นะครับจะบอกรายละเอียดว่าวิธีการปูทางใบนั้นปูอย่างไรเราจะเว้นพื้นที่นะครับสำหรับการเข้าเก็บทลายปาล์มนั้นเราทำอย่างไรนะครับตรงนั้นนั้นมีรายละเอียดในส่วนนั้นอยู่ส่วนคลิปนี้ก็จะอธิบายในส่วนของวิธีการนะครับว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการปูทางนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างก็อยากให้พี่น้องนั้นย้อนกลับไปดูคลิปนะครับทั้งคลิปต้นเรื่องนะครับแล้วก็คลิปนี้ให้เข้าใจนะครับจะได้เกิดประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่ที่เป็นดินลูกรังนะครับ